นิทานไทยบ้านตอนสะใภ้ใจแคบกับตะกร้าวิเศษแห่งความกตัญญูท่ามกลางกลิ่นโคลนสาบควายและเสียงนกกาเหว่าแว่วดังมาจากชายทุ่งทองดีชายหนุ่มผู้มีกล้ามเนื้อเป็นมัดจากการตรากตรำงานหนักกำลังประคองถ้วยยาที่ควันกรุ่นเข้าไปในเรือนไม้หลังเล็กที่สุดโทรมเขาเดินย่องอย่างเบาเท้าที่สุดราวกับเกรงว่าเสียงฝีเท้าจะไปกระทบกับความเงียบสงบของมารดาที่นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่แม่ครับยาอุ่นกำลังดีเลยครับค่อยๆจิบนะแม่ผมเป่าให้แล้วยายอิ่มหญิงชราที่มีดวงตาขุ่นมัวราวกับมีหมอกหนามาปกคลุมยื่นมือที่เหี่ยวย่นและสั่นเทาออกมาควานหาลูกชายทองดีรีบวางถ้วยยาแล้วรวบมือของแม่มากุมไว้อ้อมกอดของเขาเต็มไปด้วยความทนุถนอมราวกับกลัวว่าร่างที่สู้ผอมนั้นจะแตกสลายโถทองดีลูกรักลำบากเจ้าเหลือเกินที่ต้องมาดูแลคนแก่ใกล้ฝั่งอย่างแม่ตาแม่ก็มืดมัวลงทุกวันมองไม่เห็นแม้แต่หน้าเจ้าแล้วน้ำเสียงของยายอิ่มเจือไปด้วยความตัดพ้อในโชคชะตาแต่ทองดีกลับกระชับมือแม่ให้แน่นขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่แม่จะมองไม่เห็นแต่เขาก็ส่งผ่านมันออกไปทางน้ำเสียงที่นุ่มนวลและมั่นคงไม่ลำบากเลยครับแม่ต่อให้ตาแม่จะมืดมิดแต่ผมจะเป็นดวงตาให้แม่เองผมจะอยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งแม่ไปไหนแน่นอนครับบรรยากาศในบ้านที่เคยเงียบเหงาดูสดใสขึ้นเมื่อลำยองก้าวเข้ามาในฐานะสะใภ้เธอมีใบหน้าที่ผุดผาดราวกับดอกบัวแรกแย้มทว่าแววตาของเธอกลับไม่ได้สงบนิ่งเหมือนรูปลักษณ์ในวันที่ทองดีพาเธอมาไหว้แม่ลำยองพยายามกลั้นลมหายใจเมื่อต้องเดินผ่านกลิ่นยาต้มและฝุ่นผงในกระท่อมมือที่เรียวสวยขยับถอยหนีทันทีที่ยายอิ่มพยายามจะคลำมาสัมผัสเพื่อรับขวัญลำยองลูกมาใกล้ๆแม่หน่อยจ้ะแม่มีกำไรเงินที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นย่าจะมอบให้เจ้ายายอิ่มสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นมือที่ถือกำไรเงินสีคล้ำควานหาข้อมือสะใภ้แต่ลำยองกลับเบี่ยงตัวหลบแววตาของเธอฉายแววรังเกียจออกมาวูบหนึ่งก่อนจะฝืนปั้นน้ำเสียงให้ดูอ่อนหวานแต่แฝงความห่างเหินโอ้คุณแม่คะลำยองว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะมือคุณแม่เลอะยาเดี๋ยวจะเปื้อนกำไรสวยๆเสียเปล่าๆลำยองไม่กล้ารับหรอกค่ะทองดีที่มองดูอยู่ไกลๆเห็นเพียงภาพภรรยาสาวที่ดูนอบน้อมเขาหารู้ไม่ว่าภายใต้รอยยิ้มพริ้มเพรานั้นลำยองกำลังขบกลามแน่นด้วยความผิดหวังที่สมบัติชิ้นแรกที่เธอได้รับกลับเป็นเพียงโลหะเก่าๆไร้ราคาความจำเป็นบังคับให้ทองดีต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เมื่อขบวนเกวียนสินค้าต้องการคนนำทางไปต่างเมืองซึ่งใช้เวลานับเดือนคืนก่อนเดินทางทองดีนั่งคุกเข่าอยู่แทบเท้าลำยองแสงตะเกียงริบหรี่สะท้อนความกังวลในดวงตาของเขาหยิบถุงเงินเล็กๆที่สะสมมาทั้งชีวิตใส่มือภรรยาด้วยความเชื่อมั่นทั้งหมดที่มีลำยองพี่ฝากแก้วตาดวงใจของพี่ไว้กับเจ้าด้วยนะเงินนี้อาจจะไม่มากแต่พี่จะรีบกลับมาพร้อมเงินก้อนใหญ่เพื่อมารักษาตาแม่และซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้เจ้าลำยองรับถุงเงินมาพร้อมกับแซงทำเป็นใช้ชายเสื้อซับน้ำตาที่หางตาร่างกายของเธอสั่นระริกราวกับจะขาดใจตายที่สามีต้องห่างไกลแต่หากสังเกตให้ดีมุมปากของเธอกลับแอบยกขึ้นเล็กน้อยพี่ทองดีไม่ต้องห่วงทางนี้เลยนะคะลำยองจะดูแลคุณแม่ให้ดียิ่งกว่าตัวเองเสียอีกพี่ไปทำงานเถอะค่ะลำยองจะสวดมนต์รอพี่ทุกคืนน้ำเสียงที่สั่นเครือของเธอทำให้ทองดีเชื่อสนิทใจเขาหันไปมองแม่ที่นั่งเงียบๆอยู่มุมห้องยายอิ่มไม่ได้พูดอะไรมีเพียงหยดน้ำตาที่ไหลลงมาอาบแก้มเหี่ยวย่นเป็นหยดน้ำตาที่เต็มไปด้วยลางสังหรณ์ที่บอกไม่ถูก
ทันทีที่เสียงฝีเท้าของทองดีลับหายไปจากหัวไดบ้านบรรยากาศอันอบอุ่นที่ลำยองเคยสร้างไว้ก็มาลายหายไปในพริบตาเธอโยนถุงผ้าของยายอิ่มลงจากชานเรือนจนข้าวของกระจายเกลื่อนพื้นดินยายอิ่มที่นั่งอยู่บนแคร่สะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นรัวด้วยความสับสนนี่ยายหมดเวลาเสวยสุขบนเรือนนี้แล้วลงไปอยู่ใต้ถุนนู่นไปฉันเหม็นสาบคนแก่จะนอนจะกินก็ไปจัดการเอาเองที่ข้างล่างน้ำเสียงของลำยองเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมันทั้งแข็งกร้าวและเย็นชาจนยายอิ่มรู้สึกเหมือนถูกน้ำเย็นจัดราดลงบนตัวหญิงชราพยายามคลำหาทางลงบันไดด้วยความลนลานมือที่สั่นเทาควานหาข้อมือสะพ้ยหวังจะขอความเมตตาแต่กลับถูกลำยองสะบัดออกอย่างแรงจนยายอิ่มเสียหลักลูกลำยองแม่ทำอะไรผิดไปเหรอลูกทำไมถึงใจร้ายกับแม่แบบนี้ลำยองไม่ได้ตอบคำถามนั้นเธอเพียงแต่ยืนกอดอกมองดูหญิงชราที่ค่อยๆคลานลงบันไดด้วยความทุลักทุเลแววตาของเธอว่างเปล่าราวกับมองดูสัตว์ตัวเล็กๆที่ไม่มีค่าอะไรเลยใต้ถุนบ้านที่เคยเป็นเพียงที่เก็บฟืนบัดนี้กลายเป็นที่พำนักของยายอิ่มลำยองนำเงินของทองดีไปปรนเปรอตัวเองด้วยแป้งและเครื่องหอมจนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วเรือนทิ้งให้ยายอิ่มดมกลิ่นอับชื้นและมูลไก่อยู่เบื้องล่างทุกมื้ออาหารลำยองจะใช้เท้าเขี่ยกะลาเก่าๆที่บรรจุข้าวปนน้ำปลาไปตรงหน้าหญิงชรากินซะอย่ามานั่งทำหน้าเศร้าเรียกร้องความสงสารข้าวนี้ฉันอุตส่าห์แบ่งมาให้ก็บุญหัวยายแค่ไหนแล้วยายอิ่มไม่ได้เอ่ยปากเถียงแม้แต่คำเดียวเธอค่อยๆใช้มือกวาดหาเม็ดข้าวที่กระเด็นออกมานอกกะลาความหิวโหยทำให้เธอกล้ำกลืนฝืนกินทั้งน้ำตาแต่ถึงกระนั้นเมื่อเห็นนกกระจอกตัวน้อยบินลงมาใกล้ๆยายอิ่มกลับโปรยเศษข้าวเพียงหยิบมือที่เหลืออยู่ออกไปอย่างเบามือกินเถอะลูกเจ้าคงหิวไม่ต่างจากยายไม่มีอะไรจะให้นอกจากใจที่สงสารเจ้านะความเมตตาที่เปล่งออกมาจากร่างที่ซูบซีดนั้นช่างขัดกับความใจดำของคนบนเรือนยิ่งนักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแรงอธิษฐานที่กำลังจะส่งผลถึงเบื้องบนแสงแดดยามสายลอดผ่านร่องไม้ใต้ถุนบ้านลำยองยืนเคาะนิ้วกับราวบันไดพลางจ้องมองเงินในถุงที่เริ่มเบาบางลงแววตาของเธอหม่นแสงด้วยความโลภเธอกวาดสายตาลงมายังหญิงชราที่นอนขดตัวอยู่ท่ามกลางกองฟืนความคิดชั่วร้ายค่อยๆก่อตัวขึ้นราวกับควันไฟเธออยากกำจัดภาระนี้ไปให้พ้นทางก่อนที่ทองดีจะกลับมานี่ยายอิ่มพรุ่งนี้ตื่นให้เช้ากว่าทุกวันนะฉันอยากได้ฟืนจากป่าลึกทางทิศตะวันออกเขาว่ากันว่าไม้แถวนั้นติดไฟแรงยายต้องเข้าป่าไปขนมาให้ฉันสักมัดใหญ่ๆยายอิ่มชะงักมือที่กำลังพยายามประชุนเสื้อผ้าเก่าๆร่างกายที่สู้ผอมสั่นเทาขึ้นมาเสียดื้อๆเธอพยายามเงยหน้าขึ้นหาต้นเสียงแม้ดวงตาจะมองเห็นเพียงความมืดมิดแต่ในน้ำเสียงของเธอกลับสั่นเครือด้วยความหวาดหวั่นลูกลำยองป่าลึกขนาดนั้นคนตาดีเขายังหลงทางแล้วแม่ที่มืดมัวขนาดนี้จะหาทางกลับบ้านถูกได้อย่างไรกันลูกแม่กลัวจะไม่ได้กลับมาเห็นหน้าเจ้ากับทองดีอีกหยุดพูดจาอัปมงคลสักทีถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วอย่าหาว่าฉันใจร้ายนะไปเตรียมตัวซะลำยองกระแทกเท้าเดินหนีไปทิ้งให้หญิงชราจมอยู่กับความอ้างว้างเพียงลำพังกลิ่นดินชื้นแฉะและเสียงแมลงกลางคืนที่เริ่มเงียบลงบอกให้รู้ว่าเช้าวันใหม่กำลังมาถึงยายอิ่มขยับตะกร้าหวายใบเก่าที่ขาดวิ่นขึ้นบนหลังมือหนึ่งกำไม้เท้าแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนเธอค่อยๆใช้ไม้เคาะลงบนพื้นดินเสียงดังปึกปึกเป็นจังหวะที่สะท้อนถึงหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัมพุทโธธัมโมสังโฆ
ขอให้ป่าแห่งนี้เมตตาคนแก่ที่ไม่มีทางไปอย่างฉันด้วยเถิดทุกย่างก้าวที่เหยียบลงบนกิ่งไม้แห้งยายอิ่มจะสะดุ้งสุดตัวน้ำเตยขีดข่วนตามผิวหนังจนแสบร้อนแต่เธอกลับกัดฟันเงียบมีเพียงหยาดน้ำตาที่ไหลซึมผ่านดวงตาที่ฝ้าฟางเธอเดินลึกเข้าไปในดงป่าที่อากาศเริ่มเย็นเยียบขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหูของเธอแว่วได้ยินเสียงบางอย่างมันไม่ใช่เสียงลมแต่มันคือเสียงครางด้วยความเจ็บปวดที่แสนทรมานเสียงครางนั้นแหลมเล็กและสั่นเครือราวกับลมหายใจสุดท้ายที่กำลังจะมอดดับยายอิ่มหยุดชะงักลมหายใจของเธอติดขัดด้วยความหวาดระแวงแต่เมื่อเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งหัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยความสงสารที่ล้นเธอค่อยๆซุดตัวลงและคลานเข้าไปหาต้นเสียงอย่างช้าๆนั้นใครน่ะเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่าอย่ากลัวยายเลยนะยายเป็นเพียงคนแก่ที่หลงทางมาไม่ทำร้ายใครหรอกมือที่เหี่ยวย่นคลำไปสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบของเหล็กกล้างับลงบนเนื้อนุ่มๆของสัตว์ป่ากลิ่นคาวเลือดจางๆทำให้เธอรู้ว่าสิ่งมีชีวิตตรงหน้ากำลังทรมานเพียงใดยายอิ่มรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีกดเข่าลงกับพื้นดินแล้วใช้มือง้างกับดักเหล็กหนาออกเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นตามใบหน้าแม้ลมป่าจะพัดแรงจนกระทั่งแกรกเหล็กหลุดออกความเงียบงันก็เข้าปกคลุมป่าไปชั่วขณะทันทีที่กับดักหลุดออกความรู้สึกอุ่นวาบก็แล่นเข้าสู่ปลายนิ้วของยายอิ่มพร้อมกับแสงสว่างจ้าสีทองที่แทรกซึมผ่านม่านตาที่มืดมัวยายอิ่มกระพริบตาทีๆด้วยความพิศวงภาพที่เคยเลือนลางกลับเริ่มชัดเจนขึ้นจนเธอเห็นหมาป่าที่มีขนสีเหลืองทองสง่างามยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาของมันสุกใสราวกับเพชรน้ำหนึ่งหญิงชราผู้มีใจประเสริฐเจ้าช่างกล้าหาญนักที่หยิบยื่นความเมตตาให้กับชีวิตอื่นในวันที่ตัวเจ้าเองก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดยายอิ่มเบิกตากว้างด้วยความอัศจรรย์ใจมือที่เคยสั่นเท่ากลับมีความมั่นคงอย่างประหลาดเธอจ้องมองร่างสีทองนั้นด้วยความรู้สึกเลื่อมใสจนแทบลืมหายใจท่านคือเทวดาจำแรงมาช่วยฉันใช่ไหมจ๊ะฉันมองเห็นแล้วฉันมองเห็นใบไม้มองเห็นท้องฟ้าที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วน้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้มหมาป่าสีทองก้าวเข้ามาใกล้แล้วใช้จมูกแตะที่ตะกร้าหวายของเธอเบาๆราวกับเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ป่ารอบข้างที่เคยดูน่ากลัวกลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นทันตาหมาป่าสีทองจ้องมองยายอิ่มด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเอ็นดูก่อนที่ซุ้มเสียงอันกังวานจะดังขึ้นอีกครั้งสะท้อนไปทั่วขุนเขาด้วยอำนาจเหนือธรรมชาติจงฟังให้ดีตะกร้าใบนี้ได้รับพรจากป่าสิ่งใดที่เจ้าใส่ลงไปด้วยใจที่รักและบริสุทธิ์สิ่งนั้นจะแปลเปลี่ยนเป็นทองคำล้ำค่าแต่จงระวังหากใครที่มีใจคดโกงใส่สิ่งใดลงไปเพื่อหวังผลลาภยศสิ่งนั้นจะกลับกลายเป็นอสรพิษร้ายที่ทำลายตนเองยายอิ่มก้มลงกราบลงบนพื้นดินมือลูบคลำตะกร้าหวายใบเก่าด้วยความทนุถนอมความรู้สึกอุ่นซ่านในอกทำให้เธอรู้ว่าชีวิตต่อจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอบพระคุณท่านเหลือเกินจ้ะฉันไม่ได้ต้องการเงินทองให้มากมายฉันเพียงแค่อยากให้ครอบครัวเรามีความสุขและลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัยเท่านั้นสิ้นคำกล่าวร่างสีทองก็ค่อยๆเลือนหายไปกับสายหมอกทิ้งให้ยายอิ่มยืนอยู่กลางป่าที่สว่างไสว
พร้อมกับตะกร้าที่บรรจุความลับแห่งสัจจะเพื่อกลับไปเผชิญหน้ากับความจริงที่บ้านแสงแดดยามเย็นฉาบไล้ทางเดินเข้าหมู่บ้านเป็นสีส้มจัดยายอิ่มเดินกึ่งวิ่งกลับมาที่กระท่อมด้วยฝีเท้าที่คล่องแคล่วผิดจากตอนขาไปดวงตาที่เคยขุ่นมัวบัดนี้สุขใสราวกับได้เกิดใหม่เธอหยุดยืนที่หน้าบันไดบ้านมองดูบ้านที่เธอเคยอยู่ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปบนเรือนเงียบเชียบมีเพียงกลิ่นแป้งหอมของลำยองลอยมาตามลมยายอิ่มไม่ได้เรียกใครเธอเดินตรงไปที่เล้าไก่ใต้ถุนบ้านนั่งลงบนกองฟืนแล้วหยิบเศษหินเศษดินที่ติดมาตามทางใส่ลงในตะกร้าหวายใบเก่าหากเป็นความจริงตามที่ท่านเทวดาบอกขอให้หินเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ความเมตตาของป่าด้วยเถิดทันทีที่หินก้อนแรกสัมผัสก้นตะกร้าแสงสีทองเรืองรองก็สว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความมืดใต้ถุนบ้านหินครุขระแปลเปลี่ยนเป็นทองคำแท่งเหลืองอารามยายอิ่มสะดุ้งสุดตัวมือที่เหี่ยวย่นลูบคลำทองคำด้วยอาการสั่นเทาไม่ใช่ด้วยความโลภแต่ด้วยความอัศจรรย์ใจในผลบุญที่เธอไม่เคยคาดคิดเสียงฝีเท้ากระแทกหนักๆบนเรือนไม้บอกให้รู้ว่าลำยองตื่นจากนอนกลางวันแล้วเธอเดินมาที่ชานเรือนพลางบิดขี้เกียจสายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยามกวาดลงมาเบื้องล่างหวังจะเห็นหญิงชรานั่งร้องไห้ด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่เธอกลับต้องชะงักเมื่อเห็นยายอิ่มนั่งหลังตรงและจ้องมองตรงมาที่เธอด้วยดวงตาที่ไม่มีฝ้าฟางแม้แต่น้อยอ้าวกลับมาได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วนั่นตาของยายไปทำอะไรมาทำไมถึงมองเขม็งแบบนั้นลำยองพยายามทำใจดีสู้เสือแต่น้ำเสียงของเธอสั่นพร่าด้วยความระแวงเธอรีบเดินลงบันไดมาหาหญิงชรายายอิ่มรีบเอาผ้าขี้ริ้วเก่าๆคลุมตะกร้าไว้แต่แสงสีทองที่เล็ดลอดออกมาเพียงนิดเดียวก็ไม่อาจพ้นสายตาที่แหลมคมของสะใภ้ไปได้แม่กลับมาแล้วลูกลำยองป่าเมตตาแม่ให้แม่มองเห็นหน้าเจ้าชัดๆอีกครั้งยายอิ่มพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่มีความมั่นคงอย่างประหลาดลำยองไม่ได้สนใจเรื่องตาที่หายดีของแม่สามีแม้แต่น้อยเพราะหัวใจของเธอตอนนี้กำลังเต้นรัวด้วยความสงสัยในสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าขี้ริ้วผืนนั้นตลอดทั้งคืนลำยองนอนกระสับกระส่ายพลิกตัวไปมาจนที่นอนสั่นไหวกลิ่นอายของทองคำที่เธอแอบเห็นมันรบกวนจิตใจจนแทบคลั่งพอรุ่งสางเธอแซงทำเป็นถือถ้วยน้ำอุ่นลงไปหายายอิ่มที่ใต้ถุนบ้านแววตาของเธอเปลี่ยนจากความแข็งกร้าวเป็นความอเซาะอย่างน่าขนลุกคุณแม่คะเมื่อวานลำยองอาจจะพูดแรงไปบ้างลำยองแค่อยากให้คุณแม่แข็งแรงนะคะว่าแต่ในตะกร้าใบนี้น่ะมีอะไรเหรอคะลำยองเห็นมันมีแสงสวยๆออกมาลำยองพยายามจะยื่นมือไปเปิดผ้าออกแต่ยายอิ่มกลับคว้าตะกร้าไว้แน่นมือของหญิงชราที่เคยอ่อนแอบัดนี้มีความแข็งแรงจนลำยองต้องนิ้วหน้าด้วยความเจ็บของสิ่งนี้มันมีเจ้าของลูกลำยองท่านเทวดาบอกแม่ว่ามันจะมอบความสุขให้เฉพาะคนที่รู้จักความเมตตาเท่านั้นคำพูดของยายอิ่มเหมือนสอนที่ทิ่มแทงใจดำลำยองชักมือกลับหน้าของเธอแดงซ่านด้วยความโกรธที่ถูกปฏิเสธความโลภในใจเริ่มเปลี่ยนเป็นเพลิงแค้นที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เธอต้องการลำยองกลับขึ้นไปบนเรือนนั่งคบคิดแผนการด้วยแววตาที่เย็นเยียบดุจงูร้ายเธอรู้ดีว่าหากชิงตะกร้ามาตรงๆยายอิ่มคงไม่ยอมแน่เธอจึงตัดสินใจใช้แผนน้ำเย็นเข้าลูบเธอจัดแจงทำอาหารชั้นเลิศที่ทองดีเคยทิ้งเงินไว้ให้แล้วนำไปวางตรงหน้ายายอิ่มด้วยกิริยาที่นอบน้อมผิดปกติคุณแม่ทานข้าวหน่อยนะคะลำยองทำแกงเผ็ดของโปรดไว้ให้ต่อไปนี้ลำยองจะปรนนิบัติคุณแม่ให้ดีที่สุดให้สมกับที่คุณแม่มีบุญวาสนาได้เจอเทวดา
ยายอิ่นมองดูอาหารและท่าทางของสะใภ้ด้วยความเศร้าใจเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ความกตัญญูที่แท้จริงแต่เป็นเพียงการแสดงละครเพื่อผลประโยชน์หญิงชราถอนหายใจยาวน้ำเสียงที่เอ่ยออกมานั้นเต็มไปด้วยความตักเตือนลูกลำยองเอ๋ยความดีไม่ได้แลกมาด้วยการแสดงออกเพียงชั่วครู่ชั่วยามหรอกนะใจที่สะอาดต่างหากที่จะพาเจ้าไปพบความสุขที่แท้จริงลำยองปั้นหน้ายิ้มรับคำแต่ในใจเธอกลับตะโกนก้องด้วยความสมเพชนางแก่นี่เดี๋ยวพอได้ตะกร้ามาฉันจะเฉดหัวแกออกจากบ้านจริงๆสักทีลมพายุพัดกระโชกจนใบมะพร้าวเสียดสีกันเสียงดังหวีดหวิวยายอิ่มเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียลำยองค่อยๆย่องลงจากเรือนไม้ท่ามกลางความมืดมิดเธอไม่ได้พกเพียงความแค้นมาด้วยแต่ในมือของเธอมีก้อนกรวดกำใหญ่ที่เธอเก็บมาจากริมห้วยเธอหมายใจว่าจะใส่กรวดเหล่านี้ลงในตะกร้าให้เต็มเพื่อให้มันกลายเป็นทองคำมหาศาลในคราวเดียวในที่สุดความรวยก็จะเป็นของฉันคนเดียวยายแก่ตาฝางมิจะไปไหนก็ไปลำยองคว้าตะกร้าหวายมาจากข้างกายยายอิ่มได้สำเร็จหัวใจของเธอเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมานอกอกเธอมองดูตะกร้าด้วยสายตาที่ลุกวาวด้วยความโลภจัดโดยหลงลืมคำเตือนของเทวดาไปเสียสิ้นทันทีที่เธอโยนก้อนกรวดกำแรกลงไปในตะกร้าแสงสีเขียวคล้ำที่ดูหน้าขนพองสยองกล้าวก็วาบขึ้นมาแทนที่สีทองคำเสียงขู่ฟ้อของอสรพิษดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืนลำยองกรีดร้องสุดเสียงเมื่อรู้สึกถึงความเย็นเยียบของบางอย่างที่เลื้อยผ่านข้อมือของเธอแสงสีเขียวคล้ำที่วาบขึ้นจากก้นตะกร้าสะท้อนเข้าตาของลำยองจนเธอดูราวกับปีศาจร้ายความเย็นเยียบที่รัดพันข้อมือทำให้เธอตัวแข็งทื่อก้อนกรวดที่เธอหวังให้เป็นทองคำบัดนี้กลับกลายเป็นงูเห่าตัวดำเมื่อมที่ชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ้อใส่หน้าเธอในระยะประชิดกรี๊ดช่วยด้วยงูมันมาจากไหนยายอิ่มยายแก่ใจชั่วแกแกล้งฉันลำยองสะบัดตะกร้าทิ้งด้วยความหล่นลานแต่งูร้ายกลับพุ่งเข้าฉกที่แขนของเธออย่างรวดเร็วความเจ็บปวดแล่นเข้าสู่ขั้วหัวใจจนเธอซุดลงไปกองกับพื้นยายอิ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นสภาพของสะใภ้หญิงชราไม่ได้นึกสมน้ำหน้าแต่กลับถลันเข้าไปหาด้วยความตกใจลูกลำยองแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำด้วยความโลภอยู่นิ่งๆนะลูกอย่าขยับตัวเดี๋ยวพิษมันจะวิ่งเข้าหาหัวใจยายอิ่มรีบคว้าผ้าขี้ริ้วมาผูกรัดต้นแขนให้ลำยองอย่างรวดเร็วแววตาของหญิงชราเต็มไปด้วยความห่วงใยที่จริงใจขัดกับแววตาของลำยองที่แม้จะเจ็บปวดแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความเครียดแค้นท่ามกลางความวุ่นวายใต้ถุนบ้านเสียงฝีเท้าหนักๆของคนหลายคนและเสียงเกวียนดังแว่วมาจากรั้วบ้านทองดีกลับมาแล้วเขาแบกย่ามใบโตวิ่งถลันเข้ามาในบ้านด้วยรอยยิ้มที่ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์แม่และเมียแต่ภาพที่เขาเห็นกลับทำให้เขายืนตะลึงราวกับถูกฟ้าผ่าแม่ลำยองนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมลงมาอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้แล้วนั่นลำยองเป็นอะไรทองดีรีบทิ้งย่ามแล้วตรงเข้าไปประคองลำยองที่หน้าซีดเผือดสายตาของเขาเหลือบไปเห็นตะกร้าหวายที่ล้มคว่ำและงูเห่าที่เลื้อยหายไปในความมืดเขาหันมามองแม่ที่เนื้อตัวมอมแมมและมองเห็นหน้าเขาได้ชัดเจนความสับสนและความเสียใจเริ่มเกาะกินใจชายหนุ่มแม่ครับทำไมแม่ถึงมองเห็นได้แล้วทำไมแม่กับลำยองถึงมาอยู่ตรงนี้ในสภาพแบบนี้บอกความจริงผมมาเถอะครับยายอิ่มก้มหน้าเงียบน้ำตาไหลอาบแก้มเธอไม่อยากประจานสะใภ้แต่ร่องรอยของเล้าไก่และกะลาที่วางอยู่ใกล้ๆก็บอกความจริงแก่ทองดีโดยที่ไม่มีใครต้องพูดสักคำทองดีมองดูเล้าไก่ที่แม่ต้องนอนมองดูกะลาใบเก่าที่มีเศษข้าวบูดติดอยู่แล้วมองกลับไปที่ลำยองซึ่งนอนครางด้วยความเจ็บปวดในอ้อมแขน
ความรักที่เคยมีให้ภรรยาพังทลายลงเหมือนทำนบกั้นน้ำที่แตกพ่าย เขารู้สึกผิดบาปเหลือเกินที่ทิ้งแม่ไว้กับคนใจยักษ์เช่นนี้ลำยองพี่ไว้ใจเจ้าพี่รักเจ้าพี่ฝากชีวิตแม่ไว้กับเจ้าแต่เจ้ากลับทำกับแม่พี่เหมือนไม่ใช่คนพี่ทำงานงกเพื่อหวังจะให้เจ้าสบายแต่เจ้ากลับเอาความสบายนั้นมาเหยียบย่ำหัวใจพี่ลำยองพยายามจะอ้าปากเถียงแต่พิษงูทำให้เธอพูดไม่ออกมีเพียงน้ำตาแห่งความกลัวตายที่ไหลออกมาทองดีหันไปกราบแทบเท้าแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยนแม่ครับผมผิดไปแล้วผมมันลูกเนรคุณที่มองคนแค่เปลือกนอกผมปล่อยให้แม่ลำบากขนาดนี้ได้ยังไงผมขอโทษครับแม่ยายอิ่มลูบหัวลูกชายด้วยมือที่สั่นเทาความรักของแม่ไม่มีประมาณแม้จะเจ็บมามากแต่เธอก็พร้อมจะให้อภัยเสมอขณะที่ทองดีกำลังจะอุ้มลำยองไปหาหมอยาในหมู่บ้านแสงสีทองสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งที่กลางลานบ้านหมาป่าสีทองก้าวเดินออกมาจากความมืดท่าทางสง่างามจนทุกคนต้องหยุดนิ่งทองดีเบิกตากว้างด้วยความอัศจรรย์ใจขณะที่ยายอิ่มประคองตัวลุกขึ้นกราบทองดีเอ๋ยเจ้าเป็นลูกที่มีความกตัญญูยิ่งนักแต่เจ้าขาดสติในการเลือกคู่ครองบัดนี้ความจริงปรากฏแล้วเจ้าจะเลือกอย่างไรจะให้เมียใจร้ายคนนี้ตายไปตามผลกรรมหรือจะช่วยชีวิตนางเพื่อให้โอกาสนางกลับตัวทองดีหันไปมองลำยองที่กำลังจะสิ้นใจแล้วมองหน้าแม่ยายอิ่มพยักหน้าเบาๆเป็นสัญญาณว่าความเมตตาคือทางออกเดียวท่านเทวดาครับแม้เธอจะทำผิดต่อแม่ผมมากมายแต่ชีวิตคนทั้งคนผมขอโอกาสให้เธอได้มีชีวิตอยู่เพื่อชดใช้ความผิดเถิดครับหมาป่าสีทองนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะขายลูกแก้วสีเขียวมรกตออกมาวางตรงหน้าทองดีทองดีรีบนำลูกแก้วไปฝนกับน้ำสะอาดตามคำแนะนำของเทวดาแล้วกรอกใส่ปากลำยองทันทีที่น้ำยาซึมเข้าสู่ร่างกายรอยเขียวคล้ำที่แขนก็ค่อยๆจางหายไปลมหายใจของเธอกลับมาสม่ำเสมออีกครั้งลำยองค่อยๆลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เธอเห็นคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของยายอิ่มและแววตาที่เจ็บปวดของทองดีพี่ทองดีคุณแม่ลำยองขอโทษลำยองพยายามลุกขึ้นมาแต่ก็ยังไม่มีแรงยายอิ่มรีบเข้าไปประคองสะใภ้ไว้ในอ้อมกอดที่ลำยองเคยรังเกียจนักหนาแต่ในเวลานี้มันกลับอบอุ่นและปลอดภัยที่สุดในชีวิตของเธอไม่เป็นไรลูกพักผ่อนเถอะนะกลับมาเป็นคนใหม่นะลูกนะแม่ยกโทษให้หมดแล้วเสียงสะอื้นของลำยองดังขึ้นอย่างมิอาจกลั้นได้เป็นเสียงสะอื้นที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจที่เริ่มสำนึกในความผิดชอบชั่วดีทองดีมองดูภาพนั้นด้วยหัวใจที่เริ่มคลายความโศกเศร้าลงบ้างแสงทองของเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเรือนไม้ที่เคยเงียบเหงาบัดนี้กลับมีเสียงถ้วยชามกระทบกันเบาๆลำยองที่แขนยังมีรอยแผลเป็นจางๆจากเขี้ยวงูพยายามพยุงร่างกายที่ยังอ่อนเพลียลงมาที่ใต้ถุนบ้านเธอไม่ได้ลงมาเพื่อขับไล่ใครแต่เธอลงมาเพื่อก้มกราบแทบเท้าที่เหี่ยวย่นของยายอิ่มที่กำลังนั่งรับลมเช้าอยู่คุณแม่คะลำยองเลวเหลือเกินลำยองทำร้ายคนที่รักลำยองที่สุดลำยองไม่ได้หวังให้คุณแม่ยกโทษให้ในทันทีแต่ขอให้ลำยองได้มีโอกาสชดใช้กรรมที่ทำไว้เถอะนะคะน้ำเสียงของลำยองไม่ได้ฉอเลาะแหววหวอนเหมือนแต่ก่อนแต่มันหนักแน่นและเต็มไปด้วยความอัดอั้นจากความรู้สึกผิดยายอิ่มไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่เอื้อมมือมาลูบหัวสะใภ้เบาๆหยาดน้ำตาแห่งความเมตตาไหลรินออกมาอดีตมันผ่านไปแล้วลูก
รอยแผลที่แขนเจ้าคือครูที่ดีที่สุดจงจำความเจ็บปวดนั้นไว้เพื่อเตือนใจให้รักษาความดีไว้ให้มั่นนะลูกนะทองดีที่ยืนดูอยู่ห่างๆรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเขาเห็นแววตาที่เปลี่ยนไปของภรรยาแววตาที่เริ่มมีความอ่อนโยนและเห็นคุณค่าของความเป็นคนมากกว่าเงินทองชีวิตในบ้านดอนทองเริ่มเปลี่ยนไปลำยองกลายเป็นคนขยันขันแข็งเธอตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเตรียมอาหารที่อ่อนและนุ่มเพื่อให้ยายอิ่มเคี้ยวได้ง่ายเธอคอยนวดเฟ้นแขนขาให้หญิงชราทุกเย็นและไม่เคยบ่นเรื่องกลิ่นยาต้มหรือความล่าช้าของคนแก่อีกเลยชาวบ้านที่เคยเห็นความใจร้ายของเธอต่างพากันแปลกใจและพากันมาเยี่ยมเยียนที่บ้านบ่อยขึ้นแม่ลำยองเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะเนี่ยเห็นว่ายายอิ่มมีตะกร้าทองคำจริงหรือเปล่าลำยองเพียงแต่ยิ้มบางๆแล้วสายหน้าเธอไม่ได้เล่าเรื่องตะกร้าวิเศษให้ใครฟังตามคำกำชับของทองดีตะกร้าทองคำไม่มีหรอกจ้ะป้ามีแต่ความเมตตาของแม่สามีฉันนี่แหละที่เป็นทองคำแท้ๆที่ช่วยชีวิตฉันไว้แม้ความโลภจะเคยครอบงำจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่การได้รับโอกาสครั้งที่2ทำให้ลำยองรู้ว่าการได้เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวนั้นมีค่ามากกว่าสมบัติพัสถานใดๆในโลกวันหนึ่งยายอิ่มเรียกทองดีและลำยองมานั่งพร้อมหน้ากันหน้าตะกร้าหวายใบเก่าใบนั้นแสงสีทองที่เคยเรืองรองบัดนี้ดูจางลงราวกับภารกิจของมันใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วยายอิ่มใช้มือลูบไล้ไปตามลายจักษานที่ครุขระด้วยความเคารพลูกทั้งสองเอ๋ยตะกร้าใบนี้มาเพื่อทดสอบใจคนเมื่อความโลภหายไปและความกตัญญูกลับคืนมาตะกร้านี้ก็เป็นเพียงหวายธรรมดาใบหนึ่งแม่ครับแล้วทองคำที่เปลี่ยนมาจากหินในตอนนั้นล่ะครับเราจะเอาไปทำอะไรดีทองดีมองดูทองคำแท่งเหลืองอร่ามที่วางอยู่ข้างๆยายอิ่มยิ้มน้อยๆแววตาของเธอเปี่ยมไปด้วยปัญญาเงินทองถ้าเก็บไว้กับตัวมากไปก็จะดึงดูดความโลภเข้ามาอีกเราเอาไปทำนุบำรุงวัดวาอารามและช่วยคนยากคนจนในหมู่บ้านเราเถิดลูกให้ทองคำนี้กลายเป็นบุญกุศลที่ไม่มีวันสิ้นสุดดีกว่าทั้งทองดีและลำยองต่างยกมือสาธุการทั้งคู่เห็นพ้องกับความคิดของแม่และนั่นคือวันที่ครอบครัวนี้เริ่มต้นการเป็นผู้ให้แทนที่จะเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียวเวลาผ่านไปหลายปียายอิ่มจากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของลูกชายและลูกสะใภ้ทิ้งไว้เพียงคำสอนและตะกร้าหวายใบเก่าที่กลายเป็นมรดกทางใจทองดีและลำยองใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในกระท่อมหลังเดิมที่ซ่อมแซมจนแข็งแรงลำยองกลายเป็นแม่ที่สอนลูกๆของเธอเรื่องความกตัญญูเสมอมาลูกจงจำไว้นะความสวยงามบนใบหน้าวันหนึ่งก็ต้องร่วงโรยแต่ความงามในจิตใจและความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณจะเป็นเกราะคุ้มครองเจ้าไปตลอดชีวิตดูตะกร้าใบนี้เป็นตัวอย่างนะลูกๆของเธอนั่งล้อมวงฟังนิทานเรื่องยายทวดด้วยตาแป๋วแหววตะกร้าหวายใบนั้นถูกแขวนไว้ที่หัวเสาแม้ไม่มีแสงสีทองอีกแล้วแต่มันกลับดูมีพลังและมนต์ขลังในใจของทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวทองดีมองดูภรรยาและลูกๆด้วยความตื้นตันใจเขาขอบคุณโชคชะตาที่แม้จะส่งบททดสอบที่แสนเจ็บปวดมาให้แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสงบสุขที่แท้จริงของครอบครัวเรื่องราวของสะใภ้ใจแคบกับตะกร้าวิเศษถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านดอนทองจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเตือนใจเหล่าคนหนุ่มสาวที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวว่าความรักที่ปราศจากความกตัญญูนั้นเป็นเพียงความรักที่ฉาบฉวยและความดีงามในจิตใจนั้นสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอ
ป่าทิศตะวันออกที่เคยน่ากลัวบัดนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพไม่มีใครกล้าเข้าไปด้วยความโลภเพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าเทวดายังคงเฝ้ามองดูอยู่เฝ้ามองว่าใครที่รู้จักการให้และใครที่รู้จักการตอบแทนคุณนิทานเรื่องนี้จบลงที่ความกตัญญูอันเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เพราะทำดีได้ดีไม่ใช่เพียงแค่คำกล่าวอ้างแต่เป็นสัจธรรมที่พิสูจน์ได้ด้วยใจที่พิสุทธิ์ดังเช่นทองคำที่เกิดจากก้อนหินเพราะความเมตตาของหญิงชราที่ชื่อยายอิ่มนั่นเองขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของสะใภ้ใจแคบกับตะกร้าวิเศษแห่งความกตัญญูฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ